ก็ขออนุญาตกราบเรียนทุกท่านนะครับว่าต่างดาวจะลงมือกับการชุมนุมหรือว่าคนหมู่มากครับซึ่งผมกังวลใจว่าจะเป็นงานวันเด็กเห็นไหมฮะเขาวาดรูปเต็มเลยอ่ะครับเป็นงานอะไรสักอย่างเนี่ยครับผมเอามาจากใน TikTok ครับเขามากันเต็มเลยครับวันเด็กนี่ท่านใดที่มีบุตรหลานนะครับให้ท่านหลีกเลี่ยงสนามบินนะครับครับทุกสนามบินเลยครับปีนี้นะครับเพราะว่าเขาส่งภาพมาให้เนี่ยเขาจะทำเครื่องบินอ่ะพุ่งใส่คนดูAction Please Now กับผมโค้กศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์พาคุณผู้ชมไปดูคลิปนี้กันหน่อยนะครับเป็นคลิปของหนุ่มคนหนึ่งทำคลิปออกมาเตือนภัยครับบอกว่าระวังให้ดีต่างดาวกำลังจะบุกประเทศไทยครับโดยเขาใช้ภาพของงานคอนเสิร์ต Blackpink เอามาให้ดูแล้วครับบอกว่านี่เห็นไหมนี่เป็นภาพของมนุษย์ต่างดาววาดภาพเอาไว้แล้วก็มีการมาสังเกตการณ์ในคนหมู่มากด้วยนะครับโดยเขาบอกว่าวันเด็กนี้ระวังให้ดีต่างดาวกำลังจะบุกประเทศไทยบุกไปในงานวันเด็กครับคุณผู้ชมโดยเขาบอกอีกว่าต่างดาวจะส่งเครื่องบินมาพุ่งชนคนแล้วก็บอกให้ผู้ปกครองเนี่ยอย่าเอาเด็กออกจากบ้านโดยเฉพาะอย่าพาไปสนามบินครับไม่ฉะนั้นอาจเกิดเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นโดยคลิปนี้อยากให้คุณผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับคลิปเต็มเป็นอย่างไรไปดูกันครับก็สวัสดีครับก็ขออนุญาตกราบเรียนทุกท่านนะครับว่าต่างดาวจะลงมือกับการชุมนุมหรือว่าคนหมู่มากครับซึ่งผมกังวลใจว่าจะเป็นงานวันเด็กเห็นไหมฮะเขาวาดรูปเต็มเลยอ่ะครับเป็นงานอะไรสักอย่างเนี่ยครับผมเอามาจากใน TikTok ครับเขามากันเต็มเลยครับพวกเราก็ไม่เคยทราบเลยใช่ไหมฮะนั่นน่ะเขายืนอยู่นั่นนะฮะครับทุกคนก็ยังสนุกสนานกันอยู่เลยคลิปนี้มันน่าจะเกี่ยวกับเพลงสรรเสริญพระบารมีมั้งฮะมาเถียงกันอะไรกันอะไรเงี้ยครับอันตรายเลยครับนั่นนะฮะเขายืนอยู่นั่นน่ะเห็นชัดๆเลยครับแล้วก็เป็นเครื่องเขาถ่ายทอดสดเลยนะครับก็คือบันทึกกิจกรรมว่าเขาจะลงมือยังไงอย่างคนเยอะๆเนี่ยเขาแค่ทำเสียงดังอ่ะคนก็เหยียบกันตายแล้วคล้ายๆที่อินเดียครับครับวันเด็กนี่ท่านใดที่มีบุตรหลานนะครับให้ท่านหลีกเลี่ยงสนามบินนะครับครับทุกสนามบินเลยครับปีนี้นะครับเพราะว่าเขาส่งภาพมาให้เนี่ยเขาจะทำเครื่องบินอ่ะพุ่งใส่คนดูครับซึ่งอันตรายมากเห็นไหมฮะเขาวาดรูปครับพวกเราก็ไม่เคยคิดเลยครับมัวแต่เฮกันอยู่ครับเนี่ยภัยกำลังมาครับแต่พวกเราไม่ทราบท่านคิดดูใครวาดรูปนะฮะนี่เห็นไหมฮะอันนี้เป็นงานในกลุ่มของธุรกิจการบินนะครับเราจะทำกันเรื่องแบบนี้ครับมันทุกคนที่เข้ามาฝึกก็จะต้องมาเรียนรู้เรื่องแบบนี้ผมก็จะส่งคลิปเข้าไปให้ทุกคนหาภาพหา UFO การแทรกแซงกับต่างดาวทุกกิจกรรมที่พวกเราทำครับหลีกเลี่ยงสนามบินครับ